ระอริยสงฆ์แห่งเมืองละโวหลวงพ่อเภาพุทธสโรพระครูพุทธสราจารย์หรือหลวงพ่อเภาพุทธสโรท่านเป็นพระอริยะผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบองค์หนึ่งแห่งยุคท่านทั้งหลายคงจะเคยได้ฟังคำชมเชยของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตที่ท่านได้พูดกับพระอาจารย์ชาสุภัทโทแห่งวัดหนองปากพงจังหวัดอุบลว่าดีท่านอาจารย์เภาก็เป็นพระแท้องค์หนึ่งในประเทศไทยจะกล่าวถึงประวัติหลวงพ่อเภาวัดถ้ำตะโกเรียกได้ว่าถ้าเป็นคนลพบุรีหรือจังหวัดที่ใกล้เคียงแล้วต่างก็รู้จักกันและให้ความเคารพเลื่อมใสรวมทั้งแวดวงนักสะสมพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ท่านเป็นพระที่งามพร้อมด้วยศีลาจารวัตรเมตตาธรรมพรหมวิหารธรรมเป็นพระนักพัฒนาบูรณปฏิสังขรณ์และสร้างวัดวาอารามมากมายเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตามรอยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้หลวงพ่อเภาพุทธสโรท่านเกิดเมื่อวันอังคารเดือน6ปีวอกพศ2415ที่บ้านใต้วัดอินทารามบ้านพยุเด่นอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5บิดาของท่านชื่อนายขำและมารดาท่านชื่อแสงท่านมีพี่น้องด้วยกัน4คนหลวงพ่อเภาเป็นบุตรคนที่2หลวงพ่อเภาแต่เดิมท่านชื่อว่าพุงเภาอาชีพของบิดามารดาจะทำนาเป็นหลักหลวงพ่อเภาท่านอายุได้6 ขวบบิดามารดาของท่านก็ได้นำไปฝากให้อยู่วัดเพื่อศึกษากับพระอธิการคงวัดอินทารามจังหวัดนครสวรรค์วันเวลาผ่านไปจนท่านอายุได้11 ปีบิดามารดาของท่านก็ทำพิธีโกนจุกให้ท่านการโกนจุกนี้เพื่อให้รู้ว่ามันคือสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นเป็นวัยรุ่นของเด็กไทยในสมัยก่อนนั่นเองบิดาของท่านก็ถือโอกาสนี้ให้บรรพชาเป็นสามเณรตั้งแต่บัดนั้นและได้อยู่จำพรรษาที่วัดอินทารามกับท่านพระอธิการคงเรื่อยมาสามเณรเภาศึกษาพระธรรมวินัยและพระปริยัติธรรมท่านมีความเฉลียวฉลาดสามารถเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วท่านมีความสนใจด้านวิปัสสนากรรมฐานเป็นพิเศษขณะที่เป็นสามเณรนั้นพระอาจารย์คงท่านเคยพาเดินธุดงค์ไปในที่ต่างๆอยู่เสมอเมื่อว่างเว้นจากการเดินธุดงค์ท่านก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยภายในวัดนั่นเองเมื่อท่านอายุได้21 ปีพระอาจารย์ได้เมตตาอุปสมบทให้ณภัทสีมาวัดเขาแก้วอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์เมื่อวันพุธขึ้น12ค่ำเดือน3ปีมะโรงพศ2435ตรงกับวันพุธที่3กุมภาพันธ์พศ2435ได้รับฉายาพุทธสโรโดยมีท่านพระอุปชาชื่อเทศพระกรรมวาจาจารย์ชื่อคงพระอนุสาวนาจารย์ชื่อรับจำพรรษาอยู่ที่วัด1 พรรษาก็เดินทางไปศึกษาพระปริยัติธรรมตามสำนักต่างๆรวมทั้งสำนักพระศรีวิสุทธิวงศ์เหรียญวัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครด้วยความที่ท่านสนใจเรื่องวิปัสสนากรรมฐานและธุดงควัตรมาตั้งแต่เด็กจึงเริ่มต้นด้วยการออกธุดงควัตรไปตามสถานที่ต่างๆได้พบและศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและวิทยาการต่างๆกับพระเกจิผู้มากด้วยวิทยาอาคมหลายรูปจนเห็นทางสำเร็จมรรคผลแห่งการเจริญวิปัสสนาคือต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ก่อนกำหนดลมหายใจเข้าออกและรู้สภาวะธรรมอยู่ทุกขณะจิตหรือที่เรียกว่าอาตานาปนสตินั่นเองท่านออกแสวงวิเวกธรรมโดยมีเพื่อนพระภิกษุ4 รูปออกเดินธุดงค์ไปทางภาคเหนือแล้วเดินออกเขตประเทศไทยเข้าสู่ประเทศพม่ามุ่งตรงเข้าไปนมัสการพระบรมธาตุณเขาสิงคูดอนเมืองย่างกุ้งประเทศพม่าภายหลังจากเดินธุดงค์กลับมาจากประเทศพม่าก็จวนเวลาเข้าพรรษาแล้ว
หลวงพ่อเผาจึงแวะจำพรรษาที่วัดชนะสงครามจังหวัดตากเมื่อออกพรรษาแล้วท่านก็เดินธุดงค์มาทางจังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ก็พอดีได้พบกับพระอาจารย์ฝ่ายสมถะและวิปัสสนาซึ่งท่านเป็นพระที่เคร่งครัดรักษาพระวินัยเป็นเยี่ยมหลวงพ่อเผาจึงมีความศรัทธาในปฏิปทาท่านมากถึงกับเข้าถวายตัวเป็นศิษย์เพื่อฝึกอบรมและขอติดตามไปด้วยแต่พระธุดงค์รูปนั้นไม่ยอมให้ติดตามไปด้วยเหตุผลมีอยู่ว่าหลวงพ่อเผาไม่มีที่กรองน้ำเวลาฉันแม้ท่านจะใช้จีวรกรองน้ำในทุกครั้งที่ท่านฉันก็ตามอุบายธรรมนี้เป็นข้อคิดสำหรับท่านว่าการที่เจริญสมถะวิปัสสนากรรมฐานนั้นจำเป็นที่จะต้องอบรมศีลของตนให้บริสุทธิ์เสียก่อนถ้าศีลยังบกพร่องแม้จะเจริญวิปัสสนาก็ไม่มั่นคงถาวรดุจไม้ที่ไร้แก่นฉันนั้นพบหลวงปู่ชราผู้ลึกลับที่เมืองลับแลอุตรดิตถ์บันทึกการเดินทางในสมัยหนุ่มหลวงพ่อเผาท่านเดินทางหาสถานที่วิเวกเพื่อสำเร็จสมณธรรมจึงเดินไปถึงพม่าเมื่อกลับมาแผ่นดินไทยแล้วหลวงพ่อเผาก็ได้ไปนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์ที่จังหวัดอุตรดิตถ์และที่นั่นท่านได้พบกับพระภิกษุชรารูปหนึ่งซึ่งดูท่านอายุมากแล้วน่าจะประมาณ 90-100 ปีก็ว่าได้แต่ร่างกายของพระชรารูปนั้นก็ยังแข็งแรงเดินเหินคล่องแคล่วมากตอนนั้นหลวงพ่อเผาท่านอายุ30ต้นท่านพยายามเดินตามพระชรารูปนั้นให้เร็วมากเท่าไหร่ก็ไม่เคยทันท่านเลยหลวงพ่อเผาจึงเกิดความเลื่อมใสท่านอยากพูดคุยสนทนาธรรมกับท่านแต่ติดที่ว่าตามท่านไม่ทันเลยไม่ได้คุยกับท่านแต่เผลอแวบเดียวพระชรารูปนั้นท่านก็ไปถึงที่พระแท่นศิลาอาสน์แล้วพอหลวงพ่อเผามาถึงที่พระแท่นศิลาอาสน์ก็จึงหยุดยืนรอให้พระชรารูปนั้นท่านได้นมัสการก่อนเพราะท่านมาถึงก่อนและก็เป็นมารยาทของผู้น้อยให้ผู้อาวุโสกว่าได้สักการะก่อนหลวงปู่ชรารูปนั้นพอถึงพระแท่นศิลาอาสน์แล้วท่านก็ก้มลงกราบก็นั่งลงต่อและทำสมาธิภาวนาอยู่ที่หน้าพระแท่นนั้นเมื่อหลวงพ่อเผาเห็นดังนั้นท่านจึงไม่กล้าเดินเข้าไปเพราะเห็นว่าท่านได้ทำสมาธิอยู่หลวงพ่อเผาท่านก็รออยู่ตรงทางเข้าเพราะคิดว่าหลวงปู่รูปนี้อีกไม่นานนักก็คงจะกลับออกมาแต่ก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเพราะพระหลวงปู่รูปนั้นยิ่งท่านนั่งสมาธิไปยิ่งนานเข้าดูเหมือนว่าท่านจะนั่งไม่ลุกจนเวลาผ่านไปนานครู่ใหญ่ใจของหลวงพ่อเผาก็อดคิดขึ้นมาไม่ได้ว่าหลวงปู่รูปนี้ท่านนั่งสมาธิก็นานแล้วเมื่อไหร่จะลุกหนอและทันใดนั้นหลวงพ่อเผาก็ได้ยินเสียงตอบกลับมาในทันทีที่คิดเลยอยากจะให้ไปก็จะไปเดี๋ยวนี้แล้วหลวงปู่รูปนั้นก็ลุกขึ้นเดินสวนกลับออกมาหลวงพ่อเผาจะด้วยความตกใจและละอายใจจึงทำได้แต่เพียงไหว้ท่านก้มหน้าก้มตาค้อมตัวให้หลวงปู่รูปนั้นเดินผ่านไปหลวงพ่อเผาก็รีบตรงไปที่พระแท่นโดยตั้งใจว่าเมื่อกราบนมัสการพระแท่นศิลาอาสน์เสร็จแล้วจะรีบติดตามท่านเพื่อที่จะขอสมาลาโทษหลวงปู่ชรารูปนั้นอีกครั้งหนึ่งที่ได้เผลอคิดไม่ดีไปหลวงพ่อเผาก็ได้ทำกิจหน้าพระแท่นตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้จนเสร็จกิจเรียบร้อยแล้วก็กลับออกมาแล้วก็เห็นหลังหลวงปู่ชรารูปนั้นอยู่ไม่ไกลนักตอนแรกในใจของหลวงพ่อเผาจะตะโกนเรียกท่านแล้วแต่ด้วยมารยาทจึงคิดว่าจะเดินไปหาท่านเองจะดีกว่าจึงได้รีบเดินตามหลวงปู่ไปเพื่อที่จะให้ทันท่านโดยเร็วแต่ไม่ว่าจะพยายามเดินตามไปเท่าไหร่รีบเร่งแค่ไหนก็เดินไม่ทันท่านสักทีแทนที่จะใกล้ท่านบ้างแต่ก็เหมือนห่างและไกลออกไปทุกทีหลวงพ่อเผาพยายามเร่งฝีเท้าตามไปให้ทันเมื่อหลวงปู่รูปนั้นเดินเลี้ยวซ้ายหลวงพ่อเผาก็ตามซ้าย
เดินเลี้ยวขวาหลวงพ่อเผาก็ตามขวาไม่ว่าหลวงพ่อเผาจะพยายามเดินไล่ตามเร็วแค่ไหนก็ตามหลวงปู่รูปนั้นไม่ทันอยู่ดีหลวงปู่ชราท่านนั้นท่านได้หายลับจากสายตาหลวงพ่อเผาไปแล้วหลวงพ่อเผาท่านก็มาหยุดพักแล้วก็คิดว่าหลวงปู่ชราท่านนั้นไม่ธรรมดาเสียแล้วในใจของหลวงพ่อเผาอยากพูดอยากคุยกับหลวงปู่ท่านนั้นมากด้วยความที่เหน็ดเหนื่อยจากการเร่งรีบเดินตามพระชราหลวงพ่อเผาท่านก็ได้พักสักครู่จนคลายความเหนื่อยพอสมควรแล้วท่านก็ได้แปลกใจท่านเพิ่งมารู้ตัวว่าท่านมาอยู่ที่ป่าไหนก็ไม่รู้ป่าที่ท่านอยู่ตอนนี้มันเป็นป่าที่รกและทึบมากเส้นทางนั้นไม่เหมือนกับที่ท่านเดินมาเลยแม้แต่น้อยท่านไม่คุ้นเคยและไม่เคยเห็นมาก่อนในใจของท่านคิดว่านี่เราเดินมาไกลขนาดนี้เลยหรือเพราะในใจของท่านนั้นจดจ่ออยู่กับหลวงปู่ชรารูปนั้นจนลืมมองถนนหนทางที่เดินมาเสียสนิทพอมารู้ตัวอีกทีก็หลงป่าเป็นที่เรียบร้อยแต่หลวงพ่อเผาก็ไม่ได้เกิดความกลัวเรื่องหลงป่าเลยแม้แต่น้อยเพราะใจของท่านยังไม่อยากจะออกจากป่ามีแต่จะอยากเจอหลวงปู่ชรารูปนั้นท่านจึงตั้งจิตอธิษฐานว่าหากมีบุญวาสนาก็ขอให้ได้พบท่านและได้สนทนากับท่านสักครั้งหลวงพ่อเผาเดินวกไปวนมาตลอดบ่ายของวันนั้นก็หาหลวงปู่ไม่เจอเลยหลวงพ่อเผาจึงได้นั่งพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ก่อนคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยคิดกันอีกทีเวลาจากช่วงบ่ายคล้อยจนเข้ามาสู่ถึงเวลาเย็นย่ำค่ำคืนเมื่อสิ้นแสงพระอาทิตย์แล้วความมืดก็ปกคลุมไปทั้งผืนป่าหลวงพ่อเผาสังเกตธรรมชาติฟังเสียงของป่าซึ่งป่าตอนนี้มันแปลกๆแต่ก็เป็นความแปลกที่ไม่น่ากลัวเลยถึงมันจะมืดก็มืดแค่ท้องฟ้าแต่สรรพสิ่งโดยรอบตัวนั้นดูอบอุ่นและปลอดภัยเสมือนอยู่ตอนกลางวันก็ไม่ปานท่านฟังเสียงการไหลของน้ำลมโชยพัดพริ้วเย็นสบายท่านรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบายฟังเสียงร้องเอื้อนเอ่ยของสรรพสัตว์เหมือนกับว่าสัตว์ทุกตัวในที่นี้มันมีแต่ความสุขไม่มีทุกข์เลยในขณะที่หลวงพ่อเผาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยอยู่นั้นเวลาผ่านไปสักครู่หนึ่งหลวงพ่อเผาก็สังเกตเห็นว่าได้มีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังเดินถือคบเพลิงออกจากบริเวณแนวป่าด้านหน้าตรงเข้ามาหาท่านเลยมาหยุดยืนต่อหน้าหลวงพ่อเผาแล้วเขาทั้งสองก็ก้มลงกราบนมัสการท่านหลวงพ่อเผาสังเกตดูว่าหน้าตาผิวพรรณของทั้งคู่นั้นดูอิ่มเอิบผุดผ่องแจ่มใสไม่เหมือนชาวบ้านป่าเลยแม้แต่น้อยนมัสการขอรับพระคุณเจ้าหลวงปู่ท่านให้มานิมนต์พระคุณเจ้าไปพบได้แล้วขอรับหลวงพ่อเผาท่านก็ตอบรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งหลวงพ่อเผาท่านได้เดินตามชายหญิงคู่นั้นไปและครู่หนึ่งก็มาโผล่ที่หมู่บ้านหนึ่งลักษณะเป็นหมู่บ้านในป่าทั่วไปแต่ที่น่าแปลกก็คือในเวลานั้นท่านไม่ทราบว่ากี่โมงกี่ยามแล้วเพราะเห็นชาวบ้านนั้นออกมาทำงานกันเป็นปกติเหมือนตอนกลางวันเลยจุดคบไฟสว่างไสวเดินไปเดินมาพลุกพล่านกันไปหมดพอพวกเขาเห็นสมณะเดินผ่านมาทุกคนนั้นก็หันมาไหว้ท่านมองดูหน้าตาชาวบ้านทุกคนดูอิ่มบุญไปหมดและแล้วในที่สุดหลวงพ่อเผาก็ได้เจอกับหลวงปู่ชราผู้นั้นที่ท่านนั่งรอหลวงพ่อเผาอยู่หลวงปู่ชราก็บอกมาว่าที่ให้เธอรออยู่ให้ถึงตอนค่ำคืนก่อนนั้นเพราะไม่อยากให้เจอทางเข้าหรอกนะเพราะถ้าเจอทางเข้ามาแล้วจะติดใจกันทุกคนและเมื่อออกไปแล้วก็จะหาทางกลับมาที่นี่อีกหลวงพ่อเผาจึงก้มลงกราบนมัสการหลวงปู่ชราท่านนั้นและได้คุยสนทนากับท่านตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้และหลวงพ่อเผาก็สอบถามท่านไปตามใจที่สงสัยว่าหลวงปู่ชื่ออะไรขอรับหลวงปู่ตอบมาแต่เพียงว่าเราไม่มีชื่อไม่มีตัวตนไม่ต้องรู้เลยเสียก็ได้
และเมื่อถามว่าหลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วท่านก็สายหน้าแล้วบอกมาว่าเราอยู่มานานกว่าที่ใจของเธอคิดเราอยู่ทั้งอดีตอยู่ทั้งปัจจุบันอยู่ทั้งอนาคตหลวงพ่อเผาท่านก็ไม่ได้ถามอะไรต่ออีกแต่หลวงพ่อเผาก็ขออนุญาตเรียนกรรมฐานจากท่านซึ่งหลวงปู่ก็ตอบตกลงหลวงพ่อเผาท่านได้เรียนกรรมฐานจากหลวงปู่ชราชั่วระยะเวลาหนึ่งหลวงพ่อเผาท่านว่าท่านใช้ชีวิตอยู่ที่นี่จนลืมวันลืมคืนเลยทีเดียวมองดูชาวบ้านชาวป่าดูมีความสุขกายสุขใจไปทุกคนและทุกๆค่ำคืนชาวบ้านทุกคนจะพากันมานั่งฟังการบรรยายธรรมจากหลวงปู่ชราหลวงพ่อเผาได้เก็บความรู้และสิ่งดีๆจากที่นี่มาอย่างมากท่านอยู่ที่นั่นจนไม่คิดจะกลับออกมาเลยจนกระทั่งวันหนึ่งหลวงปู่ชราท่านได้เรียกหลวงพ่อเผาเข้าไปพบแล้วบอกว่าถึงเวลาที่เธอจะต้องกลับแล้วนะแล้วหลวงปู่ท่านก็สั่งให้ชาวบ้านเดินนำทางหลวงพ่อเผาออกมาส่งที่ปากทางซึ่งในใจของหลวงพ่อเผาเวลานั้นท่านก็ไม่อยากจะกลับเลยเมื่อออกจากหมู่บ้านนั้นมาแล้วท่านก็พยายามเดินค้นหาทางเข้าหมู่บ้านนั้นอีกแต่ไม่ว่าจะเดินหาอีกกี่ครั้งก็ไม่พบอีกเลยท่านใช้เวลาอยู่เกือบอาทิตย์ท่านจึงสลัดความรู้สึกยึดติดที่แห่งนี้ไปได้แต่หลวงพ่อเผาก็คิดว่าดีแล้วล่ะคงเป็นความปรารถนาของหลวงปู่ที่ท่านไม่รู้แม้กระทั่งชื่อไม่อย่างนั้นตัวท่านเองก็จะไปต่อไม่ได้จึงได้เก็บเอาแต่ความรู้มาก็เพียงพอแล้วหลวงพ่อเผาพุทธสโรเมื่อท่านคิดได้ดังนั้นแล้วก็คลายความคิดเก่าก่อนสละทุกสิ่งทุกอย่างเหลือเพียงผ้า3 ผืนบาทหนึ่งในจำนวนที่เป็นสมบัติมุ่งมั่นออกค้นคว้าหาสัจธรรมต่อไปอย่างไม่ลดละเพื่อเพิ่มความเพียรอันแก่กล้าต่อไปหลวงพ่อเผากลับไปจำพรรษาที่วัดอินทารามอยู่ระยะหนึ่งจึงตัดสินใจออกเดินทางเพื่อหาสถานที่ที่เหมาะสมจนท่านได้มาถึงจังหวัดลพบุรีจึงเข้าพำนักที่วัดท่าโขลงตำบลเขาสมอครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีกิตติศัพท์ของท่านเป็นที่เลื่องลือไปทั่วชาวบ้านและพุทธศาสนิกชนต่างพากันมากราบนมัสการท่านด้วยความเลื่อมใสศรัทธาเวลาว่างๆหลวงพ่อเผามักจะเดินไปที่เขาสมอครซึ่งอยู่ไม่ไกลจากวัดนักเพื่อปลีกวิเวกในการเที่ยววิเวกครั้งนี้หลวงพ่อเผาได้มาพบกับสถานที่อันสงบแห่งหนึ่งเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยต้นตะโกซึ่งบริเวณนี้เห็นได้ชัดเลยว่าเคยเป็นวัดเก่าแก่มาก่อนมีอิฐผุพังเกลื่อนไปทั่วบริเวณนั้นและภายในถ้ำก็มีพระพุทธรูปพุทธธรรมจักรที่ถูกมือมารขุดคุ้ยหาสมบัติจนอยู่ในสภาพที่น่าสลดใจและถ้ำนี้มีความเหมาะสมกับการเจริญวิปัสสนาจึงตกลงปลงใจจะสร้างถ้ำตะโกให้เป็นสถานที่ปฏิบัติกิจทางวิปัสสนากรรมฐานชาวบ้านจึงมาช่วยกันสร้างเสนาสนะทีละเล็กทีละน้อยจนกลายเป็นวัดถ้ำตะโกที่เจริญรุ่งเรืองที่สุดนอกจากนี้หลวงพ่อเผาได้พัฒนาวัดปฐมพาณิชย์อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีและได้สร้างวัดเขาวงกฏอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีด้วยที่วัดถ้ำตะโกนี้หลวงพ่อเผาได้มาก่อสร้างขึ้นเป็นสำนักจนเลื่องลือไปไกลมีพระภิกษุสามเณรตลอดจนญาติโยมมาปฏิบัติธรรมอยู่กับท่านเป็นจำนวนนับพันเลยทีเดียวการปฏิบัติธรรมของหลวงพ่อเผาพุทธสโรซึ่งหลวงปู่เกศจันทสุวรรณโนแห่งวัดศรีเมืองอำเภอกงไกรลาษจังหวัดสุโขทัยได้เล่าให้ฟังดังนี้หลวงพ่อเผาท่านมีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวกล้าหาญมากและท่านก็เคร่งครัดในทางพระธรรมวินัยแม้พระธุดงค์กรรมฐานปีหนึ่งแล้วจะมากันเป็นจำนวนมากก็จริงแต่ข้อวัดที่ท่านวางเอาไว้นั้นมีความศักดิ์สิทธิ์นักไม่เคยมีพระเณรองค์ใดละเมิดได้เลยการธุดงค์อาตมาเคยไปกับหลวงพ่อเผาหลายหนท่านมีจิตใจกล้าหาญเดินฝ่าดงเสือเลยโยมท่านเฉยๆนะไม่กลัวท่านว่า
ตายในธรรมะมีคุณวิเศษกว่าตายในกองกิเลสมีครั้งหนึ่งหลวงพ่อเภาท่านถูกนิมนต์ให้ไปแสดงธรรมซึ่งสมัยนั้นมีการจับเบอร์ด้วยถ้าถูกเบอร์ของใครเจ้าของกันเทศนั้นจะเป็นผู้ถวายสิ่งของหลวงพ่อเภาท่านเทศว่าด้วยกลอนธรรมะที่ลึกซึ้งและน่าฟังทุกคนที่นั่งฟังธรรมอยู่ที่นั่นไม่มีใครนั่งหลับกันเลยโยมถ้าพูดเป็นคำเทศธรรมดาอย่างที่เราพูดกันเดี๋ยวเดียวเท่านั้นก็จะกรนกันลั่นศาลาแต่หลวงพ่อเภาท่านจับความนี้ได้ว่าคฤหัสถ์ยังมีความต้องการอะไรอยู่ท่านจึงเทศเป็นคำกลอนโอ้โหไม่รู้คนมาจากไหนมากันเต็มศาลาเลยหลวงพ่อเภาท่านต้องนั่งกลางวงมิเช่นนั้นคนจะไม่ได้ยินทั่วถึงกันท่านสอนคฤหัสถ์ให้รักษาศีล 5และศีล 8ให้ได้ส่วนทางลูกศิษย์ที่เป็นพระสงฆ์องค์เนนท่านก็สอนให้พิจารณากายและจิตให้ฆ่าเสียซึ่งกิเลสทั้งสิ้นทั้งปวงคือโลภโมโทโสโมโหเอาออกให้หมดจากจิตใจเมื่อออกไปหมดสิ้นแล้วจะไม่มีอวิชชาอีกต่อไปเมื่ออวิชชาหมดภพชาติก็หมดท่านว่าทำให้ได้พระพุทธศาสนาสอนมนุษย์โลกนี้โดยธรรมะเมื่อได้บวชเป็นพระเนนกินข้าวชาวบ้านการงานก็ไม่ได้ทำเพียงให้นั่งภาวนาปฏิบัติธรรมศึกษาธรรมเท่านั้นก็ต้องทำให้สำเร็จจะได้ชดใช้หนี้บุญคุณของเขาหมดเขาชาวบ้านนั้นก็จะยกย่องว่าพระสงฆ์เป็นนายพวกชาวบ้านเป็นทาสรับใช้เป็นทาสของพระสงฆ์ชาวบ้านวางใจถึงปานนี้ก็ต้องเอาดีให้ได้ท่านสอนมาอย่างนี้ในปีพ.ศ. 2468หลวงพ่อเภาพุทธสโรได้เดินธุดงค์มาพบกับเขาวงกฏซึ่งสมัยนั้นสงบเงียบเหมาะสมที่จะบำเพ็ญสมณธรรมหลวงพ่อเภาจึงตกลงใจที่จะสร้างเป็นวัดขึ้นอีกแห่งหนึ่งครั้นต่อมาพระองค์เจ้าบริพัตรสุขุมพันธ์ได้เสด็จมายังอำเภอบ้านหมี่ท่านได้ไปพบหลวงพ่อเภาและเกิดความเลื่อมใสในปฏิปทาจึงได้ถวายเงินจำนวน 1,000 บาทซึ่งสมัยนั้นเยอะมากแก่หลวงพ่อเภาเพื่อสร้างวัดหลวงพ่อเภาท่านนำเงินจำนวนนี้มาสร้างกุฏิขึ้น1 หลังนามว่าตึกบริพัตรและที่นี่เองหลวงพ่อเภาได้อยู่จำพรรษาจนถึงวันมรณภาพของท่านด้วยอิริยาบถนั่งสมาธิหลวงพ่อเภาพุทธสโรได้มรณภาพณวัดเขาวงกฏตำบลสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2474 เวลา 2 นาฬิกาสิริอายุ 60 ปีพรรษา 40 ภายหลังจากหลวงพ่อเภามรณภาพไปแล้วลูกศิษย์ของท่านและชาวบ้านที่เลื่อมใสท่านก็ได้ประชุมเพลิงและปรากฏว่าอธิธาตุของท่านได้แปลสภาพเป็นพระธาตุหลากหลายสีสันวรรณะอย่างน่าอัศจรรย์ด้านวัตถุมงคลของหลวงพ่อเภาพุทธสโรท่านเป็นพระอริยเจ้าที่บรรลุคุณธรรมชั้นสูงมีอภิญญาแก่กล้ามากถึงขนาดที่ว่าท่านสามารถเพ่งประหลอดเหลวๆให้แข็งตัวได้ในพริบตาเวลาท่านจะทำพระพิมพ์แจกให้กับผู้ใดก็ตามท่านจะหยิบก้อนตะกั่วดิบมาวางไว้บนฝ่ามือของท่านแล้วเพ่งให้ตะกั่วดิบนั้นเหลวคามือของท่านเมื่อตะกั่วดิบเหลวเป็นน้ำแล้วท่านก็จะเทลงสู่แม่พิมพ์เมื่อสำเร็จเสร็จเป็นองค์พระแล้วก็จะยื่นให้กับผู้นั้นได้ในเดี๋ยวนั้นเลยวิธีสร้างลูกอมของท่านก็พิสดารอยู่เช่นกันกล่าวคือท่านจะหยิบก้อนดินสอพองมาบดขยี้ให้ป่นละเอียดบนฝ่ามือของท่านแล้วท่านก็สามารถปั้นดินสอพองป่นๆนั้นให้แข็งเป็นก้อนขึ้นมาได้ในฉับพลันซึ่งเป็นเรื่องที่อัศจรรย์ยิ่งนักต่อผู้ที่ได้พบเห็นหลวงพ่อเภาไม่ชอบสร้างวัตถุมงคลเหรียญที่ท่านปลูกเสกมีเพียง2 รุ่นเท่านั้นเป็นที่นิยมสะสมกันและแสวงหากันอย่างสูงโดยเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเภาวัดถ้ำตะโกลพบุรีสร้างที่วัดถ้ำตะโกในราวปีพ.ศ. 2468เป็นเหรียญอาร์มเนื้อทองแดงหูในห่วงเชื่อมด้านหน้าเป็นรูปเหมือนนั่งเต็มองค์ด้านหลังเป็นอกเรา
และอักขระเนื้อทองแดงนั่งเต็มองค์ห่มคลุมรุ่นที่สองสร้างในปีพ.ศ. 2470มีประวัติการสร้างชัดเจนกว่ารุ่นแรกสร้างที่วัดเขาวงกฏเป็นเหรียญรูปเสมาเนื้อเงินและเนื้อทองแดงกะไหล่ทองและในปีพ.ศ. 2470ศิษยานุศิษย์ได้ขออนุญาตท่านสร้างเหรียญที่ระลึกในการสร้างพระไตรปิฎกเป็นเหรียญพระพุทธโสภาและอีกด้านเป็นรูปพระพุทธธรรมจักรเหรียญของท่านนั้นมีพุทธคุณเด่นทางด้านเมตตามหานิยมเป็นอย่างมาก